เคครับไม่รีบ แมวเยอะนะครับที่นี่ วันนี้ก็3 ตัวเห็นระเบียงอีกแมวนี่ครับอ้าวอันนี้แมวอะไรเนี่ยกินกันที่อะไรนะบางบ่อแถวบางบ่อบ้านบ่อน้ำปลาตลิดนะครับสั่งเป็นไฟล์กับพัดดอกไปครับนี้มาดูชาบูเสียบไม้นะ